สวัสดีครับก็ตามใจ Trader Channel นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเทรดด้วย Ultimate Guide Chart Pattern นะครับ for Beginner นะครับเป็นในส่วนของ Chart Pattern นะครับที่นิยมนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้นะครับสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็สามารถมาศึกษาได้เลยนะครับมีทั้งหมด6รูปแบบนะครับ Top 6 Most Profit Chart Pattern นะครับได้แก่ Double Top นะครับ Double Bottom Head and Shoulder Inward Head and Shoulder Descending Triangle แล้วก็ Ascending Triangle นะครับ Double Top เนี่ยจะอยู่ในส่วนของฝั่งด้านบนนะครับเมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นไปมีการทำ High 2 ครั้งหรือเรียกว่า Double Top นะครับเราจะรอเข้าเทรดเซลล์เสมอนะครับสำหรับ Double Top Double Bottom นะครับราคาจะมีการเทขายลงมาเรื่อยๆจนมาหาจุดหนึ่งที่เขามีการพักตัวนะครับพร้อมที่จะกลับตัวก็คือมีการทำโล1ครั้งมีการเด้งกลับแล้วก็ทำโลซ้ำมาอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณแนวเดิมๆจากนั้นราคามีการดิดกลับแล้วก็เบรกเอาท์ออกไปนะครับนั่นเรียกว่าดับเบิลบอททอมแล้วเราจะเข้าเทรดในส่วนของเข้าเทรดบายเสมอนะครับ Head and Shoulder จะเป็นการทำไฮนะครับ3ยอดนะครับโดยยอดซ้ายกับยอดขวาจะเท่าๆกันและยอดกลางนะครับหรือ Head เนี่ยจะสูงกว่าเพื่อนนะครับเราจะเข้าเทรดเซลล์เสมอเมื่อราคาเกิดแพทเทิร์น Head and Shoulder นะครับส่วน Inward Head and Shoulder นั้นเนี่ยมักจะอยู่ข้างล่างนะครับราคามีการเทขายลงมามีการทำโลนะครับแล้วก็โล3จุดโดยที่โลซ้ายกับขวาเนี่ยเท่ากันเหลื่อมๆกันได้นะครับแต่ว่าอยู่ในแนวระดับเดียวกันโดยมีแล้วก็มีแนวส่วนของแนวต้านขวางไว้อยู่ส่วนโลอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็น lower low เป็นโลต่ำที่สุดนะครับเป็น bottom สุดเลยนะครับแล้วก็เราจะเข้าเทรด buy เมื่อราคามีการ break out ขึ้นไปนะครับ descending triangle นะครับเป็นรูปแบบของการเทรดตามเทรนขาลงนะครับ descending คือขาลงนะครับจะเป็นรูปแบบของสามเหลี่ยมโดยที่มีการทำ high ต่ำลง high ต่ำลงและ low เนี่ยเป็นในส่วนของ support ราคา break out ลงไปเราจะเข้าเทรด follow sell ตามส่วน ascending triangle จะเกิดกับขาขึ้นเสมอนะครับก็ราคาจะมีการปรับตัวยกโลขึ้นนะครับแล้วก็ high เนี่ยมีการทำเป็น resistance สามเหลี่ยมนะครับบีบราคาขึ้นไปแล้วก็เมื่อ break out เราจะเข้าเทรด buy ตามเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับรูปแบบแพทเทิร์นนะครับกับวิธีการเข้าเทรดนะครับเริ่มต้นที่ double top นะครับนะ double top เนี่ยเห็นไหมครับว่าราคาจะมีการปรับตัวขึ้นมานะมีการทำ high ก่อนนะครับ high แรกหรือท็อปที่1นะครับจากนั้นราคามีการปรับตัวย่อลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็มีการเด้งกลับมาทำ high ที่2หรือท็อป2นั่นเรียกว่า double top นะครับเมื่อเกิดสัญญาณแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะยังไม่เข้าเทรดนะครับเราจะยังไม่เข้าเทรดนะครับมันจะมีในส่วนของเส้นเน็กไลน์ด้านล่างนะครับเราจะรอจนกว่าอะไรครับนะครับมีการย่อตัวลงมาเด้งกลับไปเราจะรอจนกว่าเขามีการเบรกเอานั่นก็คือแท่งนี้นั่นเองเบรกเอาเส้นเน็กไลน์นะครับหรือแนวรับของเรานะครับเราจะเข้าเทรดเซลล์ตามนะครับเนื่องจากเป็นจุดกลับตัวแล้วนะเมื่อเกิดสัญญาณดับเบิลท็อปนะครับทีนี้เราไปดูว่ามันจะเข้าเทรดยังไงได้บ้างนะครับตัวอย่างนะครับราคาปรับตัวขึ้นมานะครับทำไฮนะครับเราจะเห็นแล้วมีการทำไฮก่อนนะครับจากนั้นราคามีการปรับตัวย่อลงมานะครับแล้วก็เด้งกลับโดยการเด้งกลับของเขาเนี่ยมีแนวต้านอยู่หรือเรียกว่าดับเบิลท็อปบริเวณโซนนี้แหละนะครับเนื่องจากราคาไม่สามารถทะลุได้แต่หากราคาทะลุบริเวณโซนนี้ได้เราจะไม่เรียกว่าดับเบิลท็อปก็คือราคามันก็จะรันเทรนต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ตรงนี้มันมีการชนแล้วก็มีการปรับตัวเป็นแท่งแดงลงมาเห็นไหมครับจากนั้นจะมีส่งเส้นเน็กไลน์ด้านล่างหรือเรียกว่าซัพพอร์ตนั่นเองด้านบนก็ resistance ด้านล่างก็ support มันจะอยู่ในกรอบนะครับมีการทำ double top 2 รอบจากนั้นเราจะเข้าเทรดเมื่อราคามีการปรับตัวร่วงลงมาเป็นแท่งแดงแล้วก็ปิดแท่งเราจะเข้าเทรดเซลล์นะครับตรงนี้เห็นไหมครับราคามีการ break out เทรดเซลล์ปุ๊บราคาก็มีการไหลลงไปนะครับก็ TP ตามระบบนะครับดับเบิลบอททอมก็จะตรงข้ามกับดับเบิลท็อปนั่นเองดับเบิลท็อปจะอยู่ด้านบนเสมอดับเบิลบอททอมก็อยู่ด้านล่างเสมอที่จุดกลับตัวนะครับที่จุดกลับตัวนะครับก็จะกลับกันนะครับราคามีการปรับตัวต่ำลงมานะครับมีการทำโลก่อนนะครับโลว์โลก่อนนะครับหรือบอททอม1จากนั้นราคามีการเด้งกลับไปบริเวณโซนนี้นะครับแล้วก็มีการกลับตัวนะครับมีการกลับตัวย่อลงมานะครับตรงนี้ตามรูปแบบนะครับราคามีการปรับตัวลงมาเด้งกลับไปตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านละหรือเส้นเน็กไลน์นั่นเองจากนั้นราคามีการปรับตัวลงมาอีกครั้งโดยที่ไม่หลุดแนวเดิมนะครับเห็นไหมครับเป็นแนวซัพพอร์ตเป็นดับเบิลบอททอมไม่หลุดแนวเดิมเราจะเข้าเทรดเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นไปและทะลุก็คือแท่งนี้
ทะลุออกไปเราจะเข้าเทรด buy เสมอนะครับที่บริเวณนั้นนะครับตรงนี้นะครับนะส่วนประกอบ bottom 1 bottom 2หรือเรียกว่า double bottom แล้วก็ neckline ด้านบนเป็นแนวตัดสินใจว่าราคาจะไปต่อไหมนะครับไปดูตัวอย่างการเข้าเทรดนะครับราคามีการปรับตัวร่วงลงมาทำโลแรกราคาเด้งกลับทำ neckline หรือแนวต้านไว้ราคาปรับตัวร่วงลงมาอีกครั้งโดยที่ไม่หลุดแนวเดิมนะครับก็จะมี2แนวต้านและแนวรับประกอบกันนะก็จะตรงข้ามกับ double top ก่อนหน้านะครับทีนี้ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นไปและทะลุนะครับพอทะลุออกไปปุ๊บเราจะเข้าเทรด buy ทันทีนะครับสังเกตนะครับลงมาเด้งกลับย่อลงมาอีกครั้งโดยที่ตรงนี้ไม่หลุดนะแล้วตรงนี้เป็นเส้นตัดสินใจก็คือ neckline เป็นแนวต้านนั่นเองนะครับจากนั้นราคามีการโค้งขึ้นไปตัดขึ้นไปก็ buy จากนั้นราคาก็มีการไหลขึ้นไปตามระบบที่เทรดนะครับ Head and Shoulder นะครับจะเป็นการทำ high 2ฝั่งซ้ายกับขวาเท่าๆกันหรือเหลื่อมๆกันนะครับแล้วก็มีการทำ head หรือหัวเนี่ยสูงขึ้นนะครับแล้วก็ราคา break out ล่วงลงไปนะครับจะมีดูวิธีการนะครับอันดับแรกมันจะเกิดในส่วนของ high นะครับ high ก่อนหรือเป็น left นั่นเอง high ก่อนซึ่งเราจะไม่เห็นอนาคตนะครับเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตรงนี้มันจะมาเป็นแบบไหนแบบนี้อะไรยังไงนะครับเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยจนกว่านะครับเขาจะมีการทำ head โผล่ขึ้นมาหรือ high สูงขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับก่อนที่จะเกิด Head and Shoulder มันอาจจะปรับตัวอย่างนี้ก็ได้ไปแบบนี้ก็ได้นะครับแต่บังเอิญไม่ใช่ราคามีการปรับตัวลงลงมาและเห็นไหมครับตรงนี้มันลงมาซ้ำที่เดิมที่เล็บทำเอาไว้นั่นหมายถึงว่าไลท์จะอยู่บริเวณตัวแถวโซนนี้นะครับทีนี้เราก็ไปดูนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเป็นไลท์นะครับแล้วก็จะมีส่งอะไรครับเส้น neckline นะครับหรือเส้นซัพพอร์ตนั่นเองนะครับจะเรียก neckline ก็ได้จะเรียกซัพพอร์ตก็ได้ราคามีการปรับตัวขึ้นไปย่อลงมาย่อแรกจากนั้นราคามีการปรับตัวขึ้นไปทำ high สูงกว่าเดิมหรือเรียกว่า head แล้วก็ราคามีการวกกลับลงมาหาที่เดิมบริเวณที่เล็บทำเอาไว้จำไว้เลยนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นรูปแบบลักษณะประมาณนี้นะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันมีการทำซ้ำๆกันแล้วก็ head จะสูงกว่าเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วก็โผล่เป็นไลท์เราจะเข้าเทรดเมื่อไหร่ก็แต่เมื่อเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้มันมีการ break out ลงไปก็คือบริเวณแท่งนี้มีการ break out ลงไปทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเข้าเทรดราคาปรับตัวขึ้นทำ high มีการปรับตัวย่อลงมาแล้วก็เด้งขึ้นไปทำ high สูงกว่าของเดิมเนี่ยทำ high สูงกว่าบริเวณก่อนหน้าจากนั้นราคามีการล่วงลงมาโดยลงลึกนะครับลงลึกมาถึงแนวตรงนี้เลยนะครับปกติถ้าเกิดมันขึ้นต่อมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเป็นขั้นบันไดเนี่ยตรงเนี้ยมันคนที่จะไปต่อเลยใช่ไหมแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นก็คือมันก็จะเกิดในส่วนรูปแบบของ Head and Shoulder นะครับแต่มันราคาก็มีการเด้งกลับมาตรงนี้ลงมาปุ๊บแล้วก็เด้งกลับมานะครับแล้วไม่สามารถต่อไปได้นะไม่สามารถไปต่อได้นะครับซึ่ง Head and Shoulder ที่สมบูรณ์ก็คือราคาต้องมีการ break out เท่านั้นเราถึงจะเข้าเทรดนะเราอย่าไปเข้าใจว่าจะต้องเข้าเทรดที่บริเวณมาเด้งกลับแบบนี้ไม่ใช่นะครับมันอาจจะปรับตัวขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับต้องระวังแบบนี้นะครับต้องรอให้มันคอนเฟิร์มนะครับจากนั้นราคามีการ break out เราก็จะเข้าเทรดบริเวณโซนที่เขามีการ break out ตรงนี้เนื่องจาก break out แล้วไงแนวรับหรือเส้น neckline ละก็ราคาก็มีการไหลลงไปตามลำดับนะครับ Inward Head and Shoulder ก็จะตรงข้ามกับ Head and Shoulder นะครับหรือเรียกว่า Head and Shoulder กับหัวก็ได้นะครับจะเกิดขึ้นกับในส่วนของการเทขายหรือว่าขาลงเสมอเมื่อเขาจะมีการกลับตัวนะครับก็จะทำการเกิดในส่วนรูปแบบของ low หรือ left นะครับ lower low ก่อนนะครับจากนั้นราคาก็มีการทำ low ต่ำกว่านั้นอีกก็คือ lower low ลงไปอีกจากนั้นตรงนี้ก็จะเรียกว่า inward head นะครับแล้วก็จากนั้นราคามีการทำ high ของ low ขึ้นไปก็คือ higher low ปรับตัวขึ้นนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้lower low มีการเด้งกลับมีการทำ lower low ก็คือ low ต่ำกว่าของเดิมตรงนี้จากนั้นราคามีการเด้งกลับอีกครั้งแล้วก็มีการปรับตัวร่วงลงมาโดยที่บริเวณโซนนี้เนี่ยเป็น higher low สูงกว่าบริเวณโซนนี้แต่ก็เหลื่อมกันกับบริเวณฝั่งเล็บนะไลท์กับเล็บเนี่ยมันจะเหลื่อมกันตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเหลื่อมกันแต่มันจะไม่ลงมาถึงตัวนี้ด้านล่างนะแล้วก็จะมี2แนวต้านด้านบนหรือเส้น neckline นะครับตรงนี้นะมี neckline ขวางไว้อยู่เราจะเข้าเทรดเมื่อไรก็เมื่อเขามีการ break out หรือบริเวณแท่งบริเวณลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันราคาในการปรับลงเด้งกลับไปลงอีกครั้งนะครับเด้งกลับไปอีกครั้งโดยที่ยังไม่สามารถทะลุไอตัวเส้น neckline ได้
นะครับแล้วก็มีการปรับตัวร่วงลงมาเห็นไหมครับมีแนวต้านหรือเน็กไลน์บริเวณโซนนี้เห็นไหมครับตรงนี้มันจะไม่สามารถทุบได้จนเกิดโลบริเวณโซนนี้จากนั้นราคามีการปรับตัวทะลุขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็จะเห็นรูปแบบประกอบประมาณนี้มันจะคล้ายๆแต่อาจจะเริ่มเหลื่อมกันก็ไม่ว่ากันตรงนี้เพราะว่ากราฟมันไม่สามารถบังคับให้มันสวยงามได้อยู่แล้วเห็นไหมครับเลฟกับไลท์เห็นไหมครับจะสูสีกันอาจจะเหลื่อมกันขึ้นสูงก็เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าจะสังเกตว่าบอททอมหรือ invert head เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างเสมอเป็นสามเหลี่ยมลักษณะประมาณนี้นะครับจากนั้นราคามีการเบรกเอาบริเวณโซนนี้ก็คือตรงนี้นั่นเองราคาก็ดันขึ้นไปต่อนะครับ descending triangle นะครับ descending triangle จะเกิดในส่วนของขาภาวะขาลงเสมอนะครับเราจะเห็นว่าในราคามีการกลับตัวบริเวณโซนนี้ละมีการทำ high ต่ำลง lower high lower high นี่ก็เป็น lower low lower low ก็มีการปรับตัวโค้งลงมานะครับทีนี้เนี่ยก็จะเกิดในรูปแบบของการทำ high ต่ำลงเป็นเส้นเทรนไลน์นั่นเองนะครับจากนั้นส่วน low นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำ low ซ้ำๆหรือเรียกว่า support นะครับก็ยังไม่ได้ทำ lower low แต่อย่างใดปกติเนี่ยก็อาจจะทำ lower low มาก่อนแต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเกิดสามเหลี่ยมราคามีการทำปรับ high ต่ำลงแต่ low เนี่ยยังเท่าเดิมเห็นไหมครับเนี่ยยังเท่าเดิมอยู่เลยเนี่ยยังไม่หลุดนะครับทีนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของ higher high lower high และเส้น support บริเวณโซนนี้เราจะเข้าเทรดเมื่อไรก็ต่อเมื่อราคามีการ break out แนว support ลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าเทรด sell follow trend ตามนะครับเหมาะสำหรับสายตามเทรนจริงๆนะครับ descending triangle นี้นะครับขาลงนะครับไปดูตัวอย่างกันราคามีการทำเทรนหรือ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ low high lower high นะครับแล้วก็มีทำในส่วนแนว support ด้านล่างที่เป็นแนวเสมอกันโดยที่โลก็ยังคงเดิมนะครับเราก็จะรอราคามีการปรับตัวลงมาเด้งกลับไปกลับมาอยู่บริเวณโซนกรอบอย่างนี้และมีการ break out บริเวณโซนนี้แหละครับเราจะเข้าในส่วนของการเทรด sell follow trend สุดท้ายราคาก็มีการโค้งลงไปไหลตามเทรนนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสามเหลี่ยมนะครับราคาก็จะวิ่งอยู่อย่างนี้จนกว่าจะเข้ากรอบครับจนกว่าจะเข้ากรอบหลุดลงมาอย่างนี้นะครับแบบนี้เราจะเข้าเทรดเซลล์เห็นไหมครับราคาแบบนี้ก็จะลงไปก็เรียกว่า descending triangle เหมาะสำหรับสาย follow trend นะครับขาลงนะครับ ascending triangle ก็จะตรงข้ามกับ descending triangle ascending triangle จะเป็นในส่วนเกิดในส่วนสามเหลี่ยมขาขึ้นนะครับโดยมีการทำ low สูงขึ้นและ high เนี่ยมีการทำเป็นแนวต้านเอาไว้นะครับลักษณะส่วนประกอบนะครับ low มีการยกขึ้นนะครับ lower low นะครับจากนั้นมีการทำ high low และเส้นแนวต้านหรือเรียกว่า resistance เพราะว่าเขามีการทำแนวต้านไว้ยังไม่สามารถทะลุได้นะปกติถ้าเกิดขาขึ้นมันต้องแบบนี้ใช่ไหมครับนะแบบนี้ใช่ไหมครับมันต้องแบบนี้ใช่ไหมมีการทำ high สูงขึ้น low สูงขึ้นอันนี้เป็นโซนขาขึ้นชัดเจนนะครับแต่บังเอิญบริเวณโซนนี้เนี่ยเขามีการทำ high ซ้ำๆแต่อย่าลืมว่า low เขามีการยกขึ้นเราจะเข้าเทรดเมื่อไรก็ต่อเมื่อเขามีการ break out บริเวณโซนนี้ออกไปเห็นไหมครับตรงนี้นะครับทีนี้ไปดูตัวอย่างวิธีการเทรดนะครับตรงนี้ราคามีการทำแนวต้านหรือ high ซ้ำๆนะครับและ low เนี่ยมีการยกขึ้นราคาวิ่งอยู่ในกรอบจะเข้าเทรดก็ต่อเมื่อราคามีการ break out ขึ้นไปนะจะสังเกตว่าพอ break out ไปปุ๊บเนี่ยราคามันก็จะรันเทรนต่อปื๊ดขึ้นไปยาวๆนะครับลักษณะจะเป็นประมาณนี้มีแนวต้านและโลยกขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมนะครับลักษณะประมาณนี้ break out อาจจะมีย่อหรือไม่ย่อก็แล้วแต่สุดท้ายราคาก็จะปรับตัวขึ้นไปบริเวณโซนนี้เข้าเทรดบายนะครับนี่นะครับตรงนี้มีการทำโลไฮโลไฮโลไฮโลตรงนี้ก็เป็นไฮเดิมๆเท่าๆกันนะครับอาจจะท็อปดับเบิลท็อปที่บนท็อปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างว่ามันเป็นขาขึ้นมานะครับเป็นขาขึ้นมาด้วยก็เหมาะกับการเข้าเทรดบายเมื่อราคามีการ break out นะครับโดยรวมนะครับประมาณนี้นะครับก็นะครับลองดูนะครับลองเอาไปแบ็กเทสประกอบการตัดสินใจในการเข้าเทรดดูในส่วนของท็อป6 โหมด Profit Chart Pattern ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับสายที่เข้ามาเริ่มศึกษาในส่วนของการเทรดด้วย Chart Pattern ใครที่หลุดจาก Indicator มาแล้วก็ลองมาเข้าศึกษาของ Chart Pattern แล้วคุณสนุกกับมันเนื่องจากมีมากมายหลากหลายแล้วก็สามารถเทรดได้หลากหลายรูปแบบโดยที่ไม่ต้องรอให้ Indicator มีการตัดขึ้นตัดลงตัดขึ้นตัดลงนะครับแล้วก็
มีรูปแบบในการเข้าเทรดหลากหลายทีเดียวนะครับลองศึกษากันดูแล้วเอาไปต่อยอดกันดูนะครับโอเคก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งในพาร์ทที่มาจากผมวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านโชคดีในการเทรดนะครับเทรดด้วยระบบตัวเองให้ได้กำไรและอยู่บนตลาดนี้ได้พบกับคลิปใหม่ถัดไปสวัสดีครับ